ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ย่อมรู้ดีว่าการขู่หรือหลอกให้เด็กกลัวมีผลเสียกับลูกมากกว่าที่คิดแต่บางครั้งผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็เผลอลืมตัวหรือหมดหนทางที่จะโน้มน้าวให้ลูกเชื่อฟังโดยง่ายการขู่หลอกให้กลัวหรือแม้แต่การโกหกจึงถูกนำมาใช้เพื่อให้ลูกยอมเชื่อฟังและทำตามคำสั่งแต่รู้ไหมว่าวิธีเหล่านี้อาจทำร้ายและส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของลูกไปจนโตความเชื่อที่ผิดจะกระทบต่อชีวิตประจำวันของเด็กในอนาคตความกลัวที่เกิดจากเรื่องกระทบจิตใจในวัยเด็กโดยเฉพาะการถูกหลอกให้หวาดกลัวเช่นกลัวผีกลัวคุณหมอกลัวตำรวจจะส่งผลต่อความมั่นคงในจิตใจทำให้ลูกรู้สึกไม่เชื่อมั่นในตัวเองขี้ระแวงมองโลกในแง่ร้ายและยังอาจส่งผลให้เกิดโรคทางจิตเวชได้อีกด้วยสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อผู้ปกครองหรือพ่อแม่เมื่อเด็กๆรู้ว่าพ่อแม่ไม่ได้พูดความจริงและยังพูดหลอกให้กลัวด้วยความไว้ใจของเด็กที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่ก็จะลดลงเชื่อถือคุณพ่อคุณแม่น้อยลงส่งผลต่อความมั่นคงในจิตใจลูกในระยะยาวได้เด็กมีโอกาสที่จะชอบพูดโกหกผลการวิจัยพิสูจน์แล้วว่ายิ่งผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ชอบหลอกหรือพูดโกหกกับเด็กมากเท่าไหร่ก็ส่งผลให้เด็กซึมซับนิสัยชอบหลอกชอบโกหกและพูดจาเกินจริงเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเช่นกันเด็กอาจขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผลและเชื่อคนง่ายคำพูดของผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่มีอิทธิพลกับความคิดและความเชื่อขั้นพื้นฐานของเด็กโดยเฉพาะผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ที่ชอบหลอกให้ลูกกลัวสิ่งเหนือธรรมชาติหรือหลอกด้วยคำพูดที่ไม่มีหลักฐานการมารองรับจะกลายเป็นการบ่มเพาะนิสัยเชื่อคนง่ายไม่ใช้เหตุผลไม่รู้จักคิดวิเคราะห์ส่งผลให้เมื่อเติบโตขึ้นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเชื่อถือต่อไปได้ดังนั้นแล้วยังไม่สายเกินไปวิธีช่วยให้ผู้ปกครองเลี่ยงการหลอกเด็กอย่างไร้เหตุผลมาเป็นใช้เหตุผลมากขึ้นคือการตั้งสติก่อนขู่เด็กทุกครั้งก่อนที่จะพรั่งปากพูดตั้งสติสักนิดว่าต้องการให้เด็กเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่กลัวไปหมดทุกเรื่องอธิบายให้เด็กเข้าใจด้วยเหตุและผลอธิบายในสิ่งที่ผู้ปกครองไม่อยากให้เด็กทำอย่างใจเย็นด้วยเหตุและผลเช่นแทนที่จะบอกว่ารีบนอนได้แล้วเดี๋ยวผีมาหลอกให้เปลี่ยนเป็นควรรีบนอนได้แล้วเพราะพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียนให้ทันเวลาถ้านอนดึกจะพักผ่อนไม่เพียงพอเช้ามาก็ไม่อยากตื่นอารมณ์ไม่แจ่มใสที่สำคัญจะทำให้ไปโรงเรียนสายเป็นอย่างไรกันบ้างหากบ้านไหนยังคงหลอกหรือขู่เด็กๆอยู่ควรเปลี่ยนวิธีการเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้ทำร้ายเด็กๆเมื่อเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตได้